วัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ชี่ชาแนลแห่งความบันเทิงและสาระบ้างในบางโอกาสครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเปลี่ยนมือเปิดประตูของรถยนต์ Ford Ranger Tiara ซึ่งเราสามารถทำเองได้โดยไม่ต้องไปพึ่งช่างนะครับเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายไปในตัวด้วยครับและสำหรับท่านที่ใช้รถยี่ห้ออื่นก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้เช่นกันครับวิธีการจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็นรถของผมเองซึ่งมีอายุการใช้งานมาก็10กว่าปีแล้วครับ15ปีแล้วนะครับตอนนี้ประตูด้านหลังขวาเนี่ยมือเปิดที่เห็นวงกลมสีแดงเนี่ยมันหักครับก็ไม่สามารถเปิดได้เองจากภายนอกนะครับเครื่องมือที่ผมเตรียมมาในครั้งนี้ก็มีไม่มากนะครับเป็นไขควงนะครับแล้วก็ประแจเบอร์10นะครับสำหรับคัตเตอร์ก็เอาไว้เนี่ยแต่เราไม่ได้ใช้ใบคัตเตอร์เนี่ยนะครับใช้ส่วนของปลายคัตเตอร์นะครับแล้วก็กล่องเครื่องมือนะครับเมื่อเราเปิดจากด้านในไม่ได้เมื่อเราเปิดประตูจากด้านนอกไม่ได้เราก็ต้องไปเปิดจากข้างในออกมานะครับเพื่อจะได้ทำการซ่อมและสำหรับมือเปิดประตูที่ผมสั่งมาเนี่ยนะครับก็สั่งมาทางออนไลน์เพื่อที่จะเอามาเปลี่ยนเป็นสินค้ามือสองนะครับราคาก็อยู่ที่500 บาทเริ่มต้นแล้วก็ทำการไขน็อตที่ตรงมือเปิดด้านในออกก่อนครับตรงที่สกรูชี้ไปเนี่ยนะครับก็ค่อยๆคลายออกมานะครับในขณะที่ผมคลายน็อตออกมาเนี่ยผมใช้มือเดียวอีกมือนึงก็ถือกล้องอยู่อาจจะดูแล้วอาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับแต่เวลาท่านทำเองก็สามารถที่จะทำได้ด้วย2 มือนะครับเมื่อคลายน็อตแล้วนะครับก็จะมีตรงตัวล็อกที่เป็นพลาสติกสีขาวนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับต้องแกะตัวล็อกตัวนี้ด้วยปลายไขควงปากแบนนะครับใช้มือซ้ายดึงนิดนึงนะครับแล้วก็งัดด้วยไขควงนิดเดียวก็หลุดแล้วนะครับจะเป็นตัวล็อกแกนสำหรับคันล็อกของประตูเราจะเชื่อมไปทางด้านล็อกประตูด้านหลังนะครับหลังจากนั้นเราก็มาถอดมือจับด้านในซึ่งจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงด้านล่างนี่นะครับเอาไขควงแหย่เข้าไปแล้วก็ค่อยๆงัดนะครับเอามือขวาประคองไว้ก็ได้นะครับไม่ให้หล่นซึ่งผมเนี่ยหล่นเลยเพราะว่าผมใช้มือขวาถือกล้องนะครับหลุดออกมาแล้วนะครับง่ายๆนะครับเพราะตัวนี้จะไม่มีน็อตอะไรนะครับเมื่อเราเปิดมือจับออกมาแล้วนะครับต่อไปเราก็จะต้องคลายสกรูตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวยึดระหว่างฝาด้านในของประตูรถที่ติดกับประตูนะครับก็ต้องคลายสกรูตัวนี้ออกมานะครับลำดับต่อไปนะครับเราก็จะมาคลายเจ้าตัวสกรูพลาสติกตรงนี้นะครับด้วยไขควงปากแฉกนะครับก็ค่อยๆคลายออกมานะครับตรงนี้ก็ผมใช้มือซ้ายนะครับมือขวาถือกล้องก็เลยดูเหมือนจะไม่ค่อยทันนะครับเวลาคุณผู้ชมทำเองนะครับก็ใช้มือที่ถนัดนะครับถอดออกไม่ยากนะครับเก็บเอาไว้อย่าให้หายนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาดูที่มันจะมีกริปนะครับล็อกอยู่2 จุดทางด้านท้ายของประตูนะครับตรงนี้นะครับผมใช้ปลายของคัตเตอร์นะครับซึ่งไม่ใช่ใบคัตเตอร์นะครับซึ่งจะคมใช้ปลายแบบบางๆเลยนะครับแงะออกแล้วก็ดึงออกมาง่ายๆนะครับทั้ง2 ตัวนะครับมันจะเป็นพลาสติกตัวล่างด้วยนะครับเมื่อเราคลายจุดล็อกทั้งหมดแล้วนะครับก็ค่อยๆแกะฝาประตูออกมานะครับก็จะเห็นว่ามีแผ่นพลาสติกกันฝุ่นเขาติดเอาไว้ซึ่งประตูเนี้ยผมได้เคยถอดหลายครั้งแล้วนะครับพลาสติกนี้ก็จะ
ยึดไม่ค่อยดีแล้วครับครั้งนี้เดี๋ยวผมจะถอดหลังจากนั้นก็จะมีปุ่มของสวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับใช้นิ้วบีบแล้วก็ดึงออกง่ายๆนะครับก็จะแยกฝาในประตูไปเก็บครับสำหรับพลาสติกนี้คงจะใช้การไม่ได้แล้วนะครับครั้งนี้ผมก็จะเก็บเลยนะครับไม่ใส่เข้าไปอีกแล้วส่วนบริเวณนี้นะครับจะเป็นที่ผมเคยเอาเซ็นทรัลล็อกมาติดตั้งเพิ่มเติมนะครับซึ่งเซ็นทรัลล็อกของรถเสียไปแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะต้องถอดออกนะครับเมื่อถอดออกแล้วเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ซึ่งรถของท่านอื่นนะครับก็จะไม่มีนะครับไม่มีเซ็นทรัลล็อกขวางอยู่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทำให้ล้วงเข้าไปง่ายๆหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเนี่ยนะฮะเซ็นทรัลล็อกที่ผมถอดออกมาของท่านอื่นจะไม่มีนะครับก็คือผมเพิ่มเติมเข้าไปเมื่อเรามองเข้าไปข้างในจะเห็นเป็นน็อตเบอร์10อยู่นะครับตรงจุดนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ข้างในอีกตัวหนึ่งนะครับบริเวณนี้จะมีอยู่2ตัวนะครับจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนี่ยนะฮะในมือจับประตูที่เราจะต้องถอดออกเนี่ยจะมีจุดที่ต้องคลายน็อตเบอร์10อยู่2ตัวลักษณะนี้นะครับเราก็จะทำการคลายน็อตเบอร์10ตัวแรกที่ใกล้ตัวก่อนนะครับตัวนี้จะง่ายก็สามารถใช้ประแจเบอร์10หรือท่านที่มีบล็อกนะครับก็สามารถใช้บล็อกได้ตัวเล็กๆนะครับหลังจากที่เราคลายน็อตเบอร์10ทั้ง2ตัวนี้ออกแล้วนะครับก็เราถึงจะสามารถที่จะถอดเจ้ามือเปิดประตูที่หักออกได้นะครับในขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับเพราะตัวที่อยู่ด้านในเนี่ยค่อนข้างจะคับแคบแล้วก็ลำบากหน่อยนะครับถ่ายออกมาได้แล้วนะครับใน2ตัวครับเมื่อเราคลายน็อตได้แล้วนะครับเราก็ไปดูกันนะครับว่าเราสามารถถอดเจ้ามือเปิดที่ชำรุดเนี่ยออกยังไงนะครับก็ค่อยๆจับนะครับแล้วก็ขยับออกมาอาจจะมีการเกี่ยวติดชิ้นส่วนบ้างนะครับแล้วก็หามุมครับตะแคงบ้างเอียงบ้างเดี๋ยวก็จะหลุดออกมานะครับเพราะเราคลายน็อตออกหมดแล้วนี่ฮะนะครับมือจับที่หักเราก็จะทำการใส่มือจับชิ้นใหม่เข้าไปนะครับจุดที่ต้องสังเกตคือว่าตรงที่ผมชี้ให้ดูนี่นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นกระเหลื่อมคลายล็อกประตูนะครับโดยเราเอามือซ้ายเนี่ยดึงนะครับเหล็กข้างในเป็นชิ้นนี้นะครับดึงก็จะเห็นว่ากระเดื่องตัวเนี้ยสามารถขยับได้เวลาเราใส่มือจับเข้าไปใหม่นะครับก็ให้ตุ้มดำๆเนี่ยนะครับไปอยู่เหนือกระเดื่องเพื่อที่จะได้เวลาเราเปิดประตูไปก็จะกดกระเดื่องให้สามารถปลดล็อกได้นะครับลักษณะนี้นะครับเมื่อเข้าร่องเข้ารอยดีนะครับเราก็จะทำการใส่น็อตครึ่งเข้าไปเป็นน็อตเบอร์10 2ตัวเมื่อสักครู่นะครับก็ใส่เข้าไปนะครับวิธีการผมก็จะใส่ตัวแรกนี่ก่อนนะครับใส่ให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าใส่ง่ายขันให้พออยู่นะครับยังไม่ต้องแน่นมากแต่แล้วตัวในเนี่ยนะครับเราจะใส่ยากถ้าเราไม่ถอดเจ้ากรอนประตูตัวนี้ครับโดยวิธีการคลายน็อต3ตัวนี้ด้วยไขควงปากแตกเนี่ยนะครับก็ถอดออกจะทำให้เราใส่น็อตเบอร์10ตัวในได้ง่ายซึ่งผมลองใส่ดูหลายครั้งแล้วใส่ไม่ได้ถ้าไม่ถอดตัวนี้นะครับสุดท้ายก็เลยต้องถอดตัวนี้สำหรับบางท่านที่จะทำนะครับก็สามารถถอดตั้งแต่แรกเลยนะครับเจ้ากรอนประตูตัวนี้แล้วเราจะทำให้เราคลายน็อตตัวในได้ง่ายด้วยนะครับพอถอดน็อต3ตัวออกแล้วก็แค่นิ้วดันก็พอแล้วนะครับพอเราเห็นสามารถมองเห็นได้นะครับแล้วก็ใช้บล็อกเบอร์10นะครับโดยเอาน็อตเบอร์10เนี่ย
ใส่ไว้ที่ปลายที่บล็อกแล้วก็แหย่เข้าไปในช่องเรามองเห็นนะครับเอามือขวาจับมือเปิดฝั่งนู้นไว้นะครับหรือใช้มือซ้ายก็ได้นะครับแล้วก็ขันพอเข้าไปได้อยู่ดีแล้วทีนี้เราก็จะทำการขันให้แน่นนะครับย้ำให้แน่นพอติ่งมือนะครับเห็นไหมครับพอตึงมือนะครับแล้วก็มาย้ำอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวแรกที่เราใส่เข้าไปย้ำให้ติดนะครับโอเคนะครับในขั้นตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่กลอนนะครับตัวล็อกประตูเนี่ยกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับก็เอาน็อต3ตัวที่เราถอดออกเมื่อสักครู่นะครับใส่กลับเข้าไปยังตำแหน่งเดิมครับแล้วก็ใช้ไขควงปากแฉกครับขันให้แน่นขั้นตอนนี้ก็จะไม่ยากนะครับก็ขันให้ครบทั้ง3ตัวแล้วมั่นใจว่ามันจะไม่คลายออกครับให้อยู่ให้แน่นนะครับย้ำทุกตัวนะครับครับเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะได้ทำการประกอบแต่ก่อนอื่นของผมเนี่ยเนื่องจากว่าผมมีเซ็นทรัลล็อกที่ผมติดตั้งเพิ่มเติมนะผมต้องใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมก่อนนะครับในช่วงนี้ผมก็จะตัดไปนะครับเพราะว่ารถมาตรฐานแล้วไม่มีนะครับไม่เคยผมทำเองนะครับเพราะว่ามันพังทีนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเอาฝาด้านในของประตูเนี่ยใส่กลับเข้าไปสังเกตดูนะครับตรงจุดนี้จะเป็นจุดของสวิตช์กระจกไฟฟ้าซึ่งเราจะต้องประกอบกับเข้าไปก่อนครับก็เข้าตามล็อกของมันนะครับเมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยถ้าตรงล็อกเนี่ยจะใส่ได้นะครับหันให้ตรงใส่แล้วก็จะดังคลิกนี่ถือว่าเรียบร้อยครับแล้วก็เจ้าเหล็กตัวนี้นะเขาจะเป็นตัวเปิดประตูด้านในนะครับก็เราก็เตรียมไว้บางทีมันจะหล่นลงไปก็จะล้วงลำบากก็จะให้มันผ่านช่องมือเปิดนี่ครับจะได้ใส่ง่ายๆเอาสวมเข้ากับตัวกลอนประตูด้านบนก่อนนะครับสวมจากข้างบนลงมาเอากลอนประตูใส่ให้ตรงนะครับแล้วค่อยๆสวมลงมานะครับตอนนี้เรายังไม่ทำการล็อกจุดอื่นนะครับเราจะใส่มือเปิดด้านในให้เรียบร้อยก่อนนะครับก็จะต้องเชื่อมโยงกับเหล็กตัวที่ผมจับอยู่นี่นะฮะในตอนแรกเนี่ยเราใช้ไขควงแกะออกเจ้ากิ๊บล็อกที่เป็นพลาสติกครับแล้วตอนใส่กลับแล้วก็ใส่กลับเข้าไปย้อนวิธีครับก็เอามือเปิดประตูด้านในนี่นะครับเนี่ยเห็นรูไหมครับแล้วก็เอาเหล็กตัวเดิมนะครับใส่เข้าไปในช่องรูตรงนี้นะครับสวมลงไปเมื่อสวมได้แล้วก็เอาไขควงดันพลาสติกที่ล็อกเข้าไปเหมือนเดิมก็จะง่ายทีนี้ก็จัดตำแหน่งให้เรียบร้อยครับหลังจากนั้นเราก็ทำการยึดสำรวจดูว่าเราได้ใส่เข้าที่พอดีไหมครับลองเคาะดูแล้วก็สำรวจรอยระยะห่างดูว่ามีไหมนะครับถ้าไม่มีก็ถือว่าเราใส่ได้ตรงร่องแล้วก็ใส่น็อตกลับเข้าไปครับตามจุดต่างๆตัวนี้จะเป็นตัวหลักในการยึดเวลาเราเอามือดึงประตูเนี่ยฮะถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้เนี่ยมันจะดึงแล้วมันจะยุบยาบสำหรับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับเป็นสลัก2 ทางใส่ทางด้านท้ายก่อนเสร็จแล้วก็ดูด้านหน้าให้ตรงแล้วก็ค่อยๆเคาะเข้าไปครับ
ก็อยู่เรียบร้อยนะครับต่อมาครับกริปล็อกนะครับก็ใส่กลับเข้าไปครับบีบปลายมานิดนึงมันบานนะมันจะไปบานอยู่ข้างในนะครับดันเข้าไปแล้วกดนะฮะดังคลิกก็ถือว่าล็อกแล้วนะครับตัวที่2เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นสกรูพลาสติกที่อยู่ทางด้านหน้านะครับก็ขันกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับพอตึงมือนะครับก็เป็นพลาสติกสำรวจดูนะครับว่าเรียบร้อยดีไหมนะครับสุดท้ายเราก็มาใส่น็อตยึดมือเปิดประตูด้านในตัวนี้นะครับขันให้เข้าที่นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วที่เราจะประกอบกับเข้าไปนะครับครับไปทำเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วทีนี้เราก็มาลองดูครับว่าประตูเปิดได้ไหมนะครับเปิดจากภายนอกได้แล้วนะครับใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับผมเนี่ยต้องน้องกุชชี่นะครับไปแอบเป็นรถแต่เมื่อไหร่สำหรับผมนี่ก็ต้องทดสอบเรื่องเซ็นทรัลล็อกด้วยนะครับเพราะว่าไปถอดแล้วก็ใส่ใหม่เมื่อสักครู่ปรากฏว่าเรียบร้อยดีเปิดได้เซ็นทรัลล็อกใช้ได้ก็เป็นว่าเรียบร้อยนะครับการเปลี่ยนมือเปิดประตูครั้งนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพราะเราจะมีคลิปดีๆมีสาระและความบันเทิงมาอัปเดตให้ชมตลอดนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ